เหตุที่เราเปลี่ยนยางนะครับดูนะนี่ครับยางมันบวมนะฮะมันบวมจนมันแตกนี่นะคือบวมนี่คือบวมในอาการยางถ้าแตกนี่นะอันตรายครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิธีการเปลี่ยนล้อนะครับล้อรถยนต์นะครับว่ามีวิธีการทำยังไงครับในการถอดยางนะครับแล้วก็สาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนยางสภาพในการหมดอายุของยางเนี่ยเป็นยังไงฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้กันนะครับเผื่อจะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมในการดูแลรักษานะครับนี่ก็จะเป็นอาการของล้อบวมก็จะบวมขึ้นแบบนี้เลยนะซึ่งค่อนข้างจะเสื่อมสภาพยางได้รอบในการเปลี่ยนแล้วนะคือไม่ควรฝืนใช้นะครับสังเกตยังไงนะว่ามันบวมหรือไม่บวมนะครับในการขับขี่ของเรานะครับการขับขี่ของเราเนี่ยถ้าเราขับช้าๆเนี่ยมันจะเหมือนเราขี่ขึ้นเนินนะมันจะปุ๊บพวงมาลัยมันจะปัดกึกบวมเลยก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางกันอันนี้อะไรนะนี่โอ้พี่แจ้งนานสิวันจะทานหัวอยู่เบอร์แจ้งรั่วเลยพี่แจ้งอันนี้งั้นขอ22ได้ไหมอันนี้งั้นขอ22ได้ไหมอะไรงัดยางขอ22ได้ไหมเครื่องนี้ได้จะให้25เลยไหมได้นี่เราเปลี่ยนเป็นยางตัวเป็นพศ2014นะครับแต่ว่าดอกยางยังสวยอยู่นะแล้วก็เนื้อยางก็ยังนิ่มอยู่ทำเลยอ้าวยังทำแบบนั้นเหรอแต่ไม่รู้งานก็อยู่ก็นั่งช่วยแล้วทำก่อน
มเลยเนาะอีเตโตัวเทมตัวเรียนเอาใส่เครื่องนี้ก็ค่อนข้างจะยังใหม่อยู่นะครับก็เดี๋ยวใส่ข้อเท้าไปก่อนเป็นดอกที่อายุยาวค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าลายดอกยังสวยอยู่นะครับสาเหตุที่เราเปลี่ยนยางนะครับดูนะนี่ครับยางมันบวมนะฮะถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันบวมขึ้นนะครับแล้วพอจังหวะเราขี่มันจะบุ๋มอย่างเงี้ยมันจะสะบัดขึ้นพวงมาลัยนะครับล้อหน้านะครับซึ่งสำคัญมากนะครับถ้าเรามีอาการในการขับขี่แบบนี้นะครับก็ควรจะเช็คยางนิดหนึ่งนะครับเนี่ยบวมเห็นได้ชัดเลยว่ามันบวมนะก็เนื้อยางค่อนข้างจะกรอบนะครับงัดกระฉีกเลยกรอบอยู่แล้วนะครับนี่ครับดูนี่สาเหตุหลักเลยมันบวมจนมันแตกนี่นะคือบวมนี่คือบวมในอาการยางถ้าแตกอย่างนี้นะอันตรายใหญ่ๆเนาะอยากนะครับพอดีผมไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายครับพอดีแต่มองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็คนที่ดูแลรักษารถที่แบบไม่มีความรู้นะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรครับแค่ว่าถ่ายให้ดูว่าอาการที่มันจะต้องเปลี่ยนล้อเนี่ยอันนี้จริงๆเราไม่ควรฝืนใช้จนถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่านี่เป็นรถของพี่นะครับนะฮะพอดีแกใช้มาจนมันรู้สึกบวมพอดีผมได้นั่งขับดูแล้วผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถถนนมันไม่ดีหรือเปล่าตอนผมขับนะคือว่า
มันจะเรียกอะไรมันเหมือนขึ้นเนินอยู่ตลอดเวลาฮึบฮึบฮึบแล้วผมปล่อยพวงมาลัยดูขับช้าๆกลายเป็นว่าพวงมาลัยมันสะบัดกึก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 อย่างเงี้ยครับคือก็เลยว่าเอ้ารถเป็นไรเนี่ยก็เลยไปดูที่ล้อคือมันบวมแล้วก็เลยบอกแกให้งั้นเดี๋ยวเราแก้ปัญหาด้วยการซื้อยางเปอร์เซ็นต์นะครับยางเปอร์เซ็นต์ใส่ไปก่อนนะครับดีกว่าใช้ยางที่มันบวมแบบนี้แล้วนะครับก็เลยแก้ปัญหานะครับด้วยการใส่ยางเปอร์เซ็นต์ชั่วคราวไปก่อนนะครับ